สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาทำคลิปแต่งรูปตามสไตล์ IG Small s m e นะคะทุกคนก็เข้าไปดูได้เป็น EP ที่2คือเมย์เคยทำไปแล้ว1 EP ตอนเมื่อปีที่แล้วคนเก่าของเมย์ที่เมย์เคยทำไปครั้งนี้จะเป็นโทนแต่งรูปโทนใหม่ของปี 2020 นี้นะคะเกริ่นก่อนละกันว่าที่แต่งรูปโทนนี้เพราะว่าปีใหม่มันควรที่จะมีอะไรใหม่ๆในชีวิตดูบ้างไม่รู้ว่าจะมีอะไรใหม่ๆดีก็เลยเลือกว่าจะแต่งรูปโทนสีใหม่ๆอันนี้คือที่มาของโทนนี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมย์ก็แต่งโทนเดิมมาตลอดในหลายๆปีใช่ไหมก็เพิ่งมาเปลี่ยนแบบฉีกแนวโทนนี้ทุกคนแบบขอรีเควสให้เมย์ทำคลิปสอนมาเยอะมากๆทุกครั้งที่เมย์ตั้งคำถาม question ใน IG ก็จะมีคนแบบสอนหน่อยค่ะแต่งรูปยังไงอะไรยังไงวันนี้เมย์ก็เลยจะมาสอนทุกคนนะคะว่าโทนในปัจจุบันเนี่ยเมย์แต่งยังไงบ้างอย่างแรกนะคะสำหรับวิธีการเลือกรูปแล้วก็เรียงรูปต่างๆสามารถดูตาม EP 1 ได้เลยก็คือเมย์ยังใช้วิธีแบบเดิมๆอยู่แต่เดี๋ยวจะมาพูดเล็กๆน้อยๆให้ในคลิปนี้เพิ่มเติมนะแอปที่เมย์ใช้ในการแต่งรูปก็ยังเป็นแอปเดิมนะคะก็คือ Adobe Lightroom ในมือถือเดี๋ยวเมย์จะมาแต่งให้ดูนะคะสำหรับวิธีพื้นฐานในการแต่งรูปใน IG ของเมย์เป็นยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะคะทุกคนใน IG ของเมย์เท่าที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นโทนสีออกแนวแบบเบจครีมๆเหลืองๆเทาๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมวิธีการเลือกรูปมันก็ต้องเลือกรูปที่เป็นแนวสีประมาณนั้นนะคะทุกคนสีต้องห้ามสำหรับโทนนี้เลยก็คือสีฟ้าคือถ้าเกิดรูปไหนที่แบบถ่ายกับท้องฟ้ามีท้องฟ้าหรืออะไรเงี้ยคือแบบไม่ผ่านคนอื่นเขาอยากที่จะได้ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสใช่ปะแต่ของเมย์คือถ้าเกิดท้องฟ้าเป็นสีฟ้าคือใช้ไม่ได้แบบรูปมันจะหลุดโทนทันทีก็เลยต้องพยายามเลือกรูปที่ไม่ค่อยติดท้องฟ้าหรืออะไรประมาณนี้วิธีการแต่งก็คืออย่างแรกคือครอบรูปนั่นแหละก็พยายามครอบรูปไปให้ได้สัดส่วนที่โอเคเนี่ยอันนี้มันมีกริดให้ดูใช่ไหมว่าควรที่จะวางอะไรยังไงเมย์ก็ประมาณตรงนี้ละกันสำหรับเวลาที่เมย์แต่งรูปแต่ละรูปนะคะทุกคนเมย์จะไม่ใช้ฟิลเตอร์เลยเมย์จะใช้เป็นระบบแมนนวลในการที่มือเมย์เนี่ยแหละเป็นคนปรับเอาเองเพราะเวลาที่เราเลือกฟิลเตอร์แต่ละฟิลเตอร์มันจะไม่เหมาะกับทุกๆรูปของเราอยู่แล้วก็เลยคิดว่าในการที่เอามาแต่งเองอะไรเงี้ยมันจะสะดวกมากกว่าหน้าแรกที่ในการแต่งตรงคำว่าไลท์ของเมย์ตัวแรกมันจะเป็นเกี่ยวกับความสว่างใช่ไหมเมย์ก็จะปรับมาทางด้านขวาเพื่อให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นนิดเดียวพอนะคะทุกคนแบบนิดเดียวจริงๆส่วนต่อมาเป็นคอนทราสต์ก็คือความเข้มของสีรูปส่วนมากใน IG ของเมย์มันจะไม่เข้มคือเมย์จะพยายามทำให้มันบาลานซ์ที่สุดคือจะไม่เข้มไปแล้วก็ไม่อ่อนไปจะให้อยู่ตรงกลางประมาณเนี้ยอย่างรูปนี้ก็คือลงมานิดนึงก็ได้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าเราดึงลงมากมันก็จะซีดใช่ไหมแต่ถ้ารู้สึกว่าดึงเข้มมากมันก็จะมีความเข้มเมย์ก็จะดึงลงมาแค่นิดเดียวพอส่วนต่อมาหลักๆในการที่แต่งที่สำคัญมากๆคือตรงนี้คือไฮไลท์กับแชโดว์ไฮไลท์ก็เหมือนกับเวลาที่เราแต่งหน้าทุกคนเราก็จะพยายามปัดไฮไลท์ให้ตรงอะไรที่มันกระทบกระแสของเราให้มันพุ่งสำหรับเมย์จะไม่ต้องการตรงนั้นนะเมย์ก็เลยจะปรับให้มันลบลงมาฝั่งด้านซ้ายเนี่ยทุกคนลองมองนะว่ามันต่างกันยังไงมันจะดูเหมือนไม่ต่างแต่เห็นเสื้อการปะถ้าเกิดปรับไปทางด้านขวามันจะมีความเหมือนแบบสะท้อนกระแสแต่ถ้ารู้สึกว่าปรับไปทางด้านซ้ายความสะท้อนกระแสมันก็จะหายไปส่วนต่อมาตัวนี้คือสำคัญมากก็คือ Shadow ก็คือเงาคือรูปใน IG ของเมย์จะพยายามเปิดความที่เป็นเงาดำๆเปิดขึ้นมาให้หมดเพื่อความแบบสมูทมีความแบบนุ่มนวลของภาพอะไรประมาณเนี้ยเมย์ก็จะปรับมาทางด้านขวาเพื่อทำการเปิด Shadowอันนี้เห็นป่ะว่าตรงที่เป็นสีดำๆที่มันเป็นอย่างเช่นตรงก้อนหินข้างล่างมันก็จะมีความแบบเงามันเปิดขึ้นมามันเห็นรายละเอียดมากกว่าแต่ถ้ารู้สึกว่าปรับไปทางด้านซ้ายมือแบบสุดมันก็จะเป็นแบบเป็นเงามันจะมีความเข้มความแน่นความแข็งอะไรมากเกินไปมันก็จะพยายามปรับมาทางด้านขวาเพื่อให้มันดูเปิดเงามากยิ่งขึ้นส่วนต่อมาคำว่าไวท์นี่คือสีขาวใช่ไหมคือตรงไหนที่มันเป็นสีขาวถ้าเกิดสูว่าปรับมาทางด้านขวามันก็จะทำให้สีขาวตรงนั้นมันแบบเด่นขึ้นมาคล้ายๆกับไฮไลท์ทุกคนเมย์ก็จะปรับไว้ให้มันลงมานิดนึงให้มันดูแบบนวลๆมากยิ่งขึ้นตรงเนี้ยส่วนต่อมาคำว่า black เนี่ยมันจะดึงตรงที่มันเป็นสีมืดๆที่เป็นสีดำให้มีความแบบเทามากยิ่งขึ้นหรือว่าดำมากยิ่งขึ้นอย่างของเมย์ต้องการให้สีที่มันเป็นสีดำหายไปให้มันแบบเป็นดำที่เป็นเทาที่อ่อนลงเมย์ก็จะมาทางด้านขวานิดนึงหลักๆก็คือประมาณนี้เลยนะเวลาเมย์แต่งเนี่ยประมาณนี้เลยเพิ่มความสว่างลดคอนทราสต์ลดไฮไลท์เพิ่มแชโดว์สีขาวลดลงสีดำเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้คือหลักๆในการที่แต่ละรูปที่เมย์แต่งเลยซึ่งรูปภาพในแต่ละรูปทุกคนมันก็จะใช้การแต่งที่ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่เดียวกันช่วงเวลาเดียวกันหรือว่าความรู้สึกเดียวกันอยู่แล้วแต่ละรูปเราก็ต้องมานั่งปรับกันอีกทีว่าควรที่จะเป็นอะไรยังไงสำหรับรูปนี้ก็ไม่ต้องแต่งเยอะมากเกินไปเพราะว่าองค์ประกอบของภาพมันได้อยู่แล้วอันนี้คือ before อันนี้คือ after เห็น
นปะมันจะมีความแบบละมุนมากยิ่งขึ้นสว่างมากยิ่งขึ้นส่วนถัดมาเราจะมาทำให้สีของภาพเรามีความแบบอบอุ่นยิ่งขึ้นนิดนึงก็คือมากดคำว่า color ตรงนี้เราจะกดตรงอันแรกอะเลื่อนให้ภาพเรามีความอมเหลืองปรับไปให้อมเหลืองนิดนึงประมาณเท่านี้หลักๆก็คือใน IG เมย์ก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันยังมีความโดดความอะไรมากเกินไปอะเรามาปรับตรงอันที่3ตรงนี้ไปทางด้านซ้ายนิดนึงมันจะทำให้ภาพมันจะดูสีไม่สดมากเกินไปซีดๆแต่ก็ไม่มีชีวิตชีวาสำหรับการเปลี่ยนสีรูปเหมือนครั้งที่แล้วที่เมย์เคยสอนจำได้ไหมคะทุกคนที่มากดตรง mix ข้างบนขวามือตรงเนี้ยเรายังใช้อยู่นะเพราะว่าอย่างเช่นรูปภาพรูปนี้ต้นไม้ต่างๆเขาจะมีความที่สดใสมากเกินไปสำหรับเมย์นะสำหรับ IG เมย์รู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็นโทนที่สดใสมากเกินไปเมย์ก็จะมาตรงที่สีเขียวแล้วก็มาปรับอันที่2ให้ไปทางด้านซ้ายลงนิดนึงแล้วก็ปรับอันบนให้ไปทางซ้ายนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีความแบบซีดหน่อยๆมีความอบอุ่นเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบสีเพี้ยนคือโทนใน IG ของเมย์มันจะเป็นแนวออกคล้ายๆช่วงฤดูใบไม้ร่วงทุกคนมันจะต้นไม้จะไม่ได้เป็นสีเขียวขจีเหมือนตอนฤดูร้อนต้นไม้จะเป็นแนวออกสีเขียวอมเหลืองอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องมาปรับอีกทีสำหรับวิธีดูโทนสีว่าที่เราแต่งไปเนี่ยมันได้แล้วหรือยังนะคะทุกคนเมย์จะใช้วิธีแบบแมนนวลเลยก็คือการกดปุ่มโฮม2 ครั้งเปิดหน้า IG หน้าฟีด IG ของเราเอาไว้แล้วก็มาเลื่อนดูว่าเฮ้ยสีมันได้หรือยัง mood and tone feel มันไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอย่างอันนี้เมย์ว่ามันได้แล้วนะโอเคแล้วเมย์ก็โอเคตกลงกับมันก็คือดันแล้วก็ export ส่วนอีกวิธีนึงในการที่หลังจากที่แบบรูปมันได้แล้วใช่ปะแล้วเราแต่งไว้หลายๆรูปเราก็จะมาที่แอปอันอะไรสักอย่างเราก็จะมาทำการ import รูปนั้นลงไปในนี้ดูแล้วก็เอามาเรียงอีกทีว่าแบบมันได้แล้วหรือยังนะหรืออะไรประมาณนี้เหมือนเดิมอันนี้คือวิธีเดิมเลยที่ใช้ไปครั้งที่แล้วแต่ตอนเนี้ยทุกคนคือรูปที่เมย์เคยแต่งเอาไว้ในเครื่องมันหายไปหมดเลยแบบในเครื่องเหมือนแบบรีเซ็ตใหม่เพราะว่ามือถือเมย์เมมเต็มเมย์มีทั้งหมดแบบ 40,000 กว่ารูปทุกคนแล้วแบบมันทำอะไรไม่ได้เมย์ก็เลยลองปิดเครื่องใช่ป่ะแล้วพอเปิดเครื่องมาเปิดไม่ติดก็เลยต้องรีเซ็ตเครื่องใหม่รูปหายหมดเลยเศร้ามากแต่หลักๆวิธีการแต่งของเมย์ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละแล้วก็เมย์จะมายกตัวอย่างวิธีการเลือกรูปวางรูปอะไรต่างๆที่เมย์ใช้นะเวลาที่เมย์จะต่อรูปกันทุกคนลองมาดูนะเมย์จะต่อรูปโดยการใช้สีสมมติว่ารูปนี้ที่เราลงไปล่าสุดรูปต่อไปก็ต้องมีสีในนั้นอยู่ประมาณ1 2 หรือ3 สีในนั้นอย่างเช่นรูปนี้รูปที่ก้านกับเพื่อนเมย์เนี่ยที่เกาหลีตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมว่าสีที่อยู่ตรงขอบรูปทุกคนมันจะสีคล้ายๆกับไอ้รูปที่เมย์ยืนอยู่ตรงเนี้ยคือเมย์จะพยายามเลือกรูปในการเชื่อมด้วยสีที่มันอยู่ข้างๆกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ให้สีที่มีอยู่ในรูปนั้นเชื่อมกับอีกรูปหนึ่งประมาณ1 2 3 สีอะไรประมาณเนี้ยแหละสำหรับวิธีการเนี่ยมันก็ทำให้เชื่อมสีของรูปแต่ละรูปแล้วก็มันแบบเหมือนต่อกันแล้วมันสามารถคุมโทนกันได้แต่เราจะมาดูรูปกรณีศึกษาตัวอย่างอันนี้นะก็คือรูปนี้ซึ่งอันเนี้ยเห็นป่าว่าสีขาวของตัวที่เมย์อยู่ในรถไฟเนี่ยสีของรูปเนี่ยมันเป็นคนละสีกันแล้วก็มันไม่สามารถเชื่อมกันได้มันก็จะทำให้แบบมีความโดดมีความหลุดในหน้าของ IG ควรเก็ตปะอันนี้คือกรณีตัวอย่างในการที่ทำไมเมย์ถึงต้องเลือกให้รูป2 รูปมีสีที่เชื่อมต่อกันนะก็ประมาณเนี่ยแหละเพื่อให้คนอื่นเห็นภาพมากยิ่งขึ้นหลักๆในการแต่งรูปใน IG ของเมย์ก็มีประมาณนี้เลยทุกคนคือมันง่ายมากๆแค่ปรับสีอะไรตามนี้ได้เลยสำหรับการปรับสีคือมันไม่ยากใช่ปะแต่วิธีในการยังไงดีเลือกรูปหรือว่าถ่ายรูปมันจะค่อนข้างยากกว่าเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมอย่างเช่นที่เมย์บอกไปว่าสีฟ้านี่คือไม่ได้เพราะมันจะหลุดโทนทันทีไม่งั้นต้องปรับให้สีฟ้ากลายเป็นออกแนวฟ้าอ่อนๆไปทางเทาที่การถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวเล็กน้อยซึ่งเมย์อยากทำคลิปที่แนะนำวิธีการถ่ายรูปสไตล์ของเมย์มากๆเลยทุกคนแต่ว่ามันติดแบบช่วงโควิดมันก็ไม่ควรที่จะไปถ่ายข้างนอกในที่แบบชุมชนแออัดหรืออะไรประมาณเนี้ยก็เลยยังทำไม่ได้ถ้าเกิดใครอยากที่จะดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยากดูนะจะได้แบบเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในอนาคตนะคะก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าไปหาเมย์ใน IG สมอยสมีได้เช่นกันก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย